สวัสดีครับพบกับผมพัฒนันท์ช่อง Tech Adopt นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาเล่านะครับประสบการณ์ในการให้บริการระบบ VDI นะครับให้พวกเราฟังนะครับว่ามีประสบการณ์แล้วทำอะไรยังไงบ้างแล้ว VDI มันคืออะไรนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับก็อยากจะให้พวกเรานะครับช่วยเหลือสนับสนุนนะครับช่อง Tech Adopt นะครับโดยเข้ามากด Subscribe นะครับช่อง Tech Adoptนะครับในช่อง Tech Adopt ก็จะคุยเนื้อหาจากประสบการณ์การที่เคยให้บริการด้าน IT กับลูกค้ามานะครับหรือทำงานมาแล้วนะครับก็มาเล่าให้พวกเราฟังผมเองก็คิดว่าประสบการณ์เรื่องพวกนี้มันจะทำให้คนที่นะครับมีความสงสัยมีคำถามพวกนี้มันคอนเฟิร์มพวกเราได้จากการที่เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับเป็นไกด์ไลน์ให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือช่อง Tech Adopt เนี่ยเป็นช่องที่เราทำ lab ให้พวกนะครับทำ lab ให้ดูดังนั้นเนี่ยในบางกรณีมันจะเป็น lab ให้พวกเรานะครับเข้ามาสามารถที่จะดูและทำตามได้เลยนะครับแต่จะไม่ใช่เป็นการ troubleshooting ให้นะครับโดยมากผมจะไกด์ไลน์ให้เพื่อให้คนที่มีคำถามมีข้อสงสัยเนี่ยได้กลับเอาไปแนวทางที่แนะนำเนี่ยเอาไปพัฒนาสกิลหรือทักษะของตัวเองในการ troubleshooting ได้อันนั้นคือช่อง Tech Adopt เราทำอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าพวกเรากด subscribe ติดตามช่อง Tech Adopt ก็จะเกิดประโยชน์กับพวกเราทุกคนถ้ายิ่งแชร์ไปให้คนอื่นก็ยิ่งดีครับและสามารถที่จะกดจอยเพื่อสนับสนุนช่อง Tech Adopt ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนแบบเหล่าแฟนพันธุ์แท้สาวก Tech Adopt นะครับหรือว่า VVIP นะครับเริ่มต้นที่50 บาทต่อเดือนก็เท่านั้นเองนะครับไม่ได้สูงมากนะครับสาวก Tech Adopt 150 บาทแต่ถ้าเป็น VVIP 750 บาทนะครับซึ่งผมเองก็จะพยายามที่จะพัฒนานะครับว่า VVIP หรือเหล่าแฟนแต่ละแบบเนี่ยน่าจะนะครับคืนกำไรให้พวกเราอย่างไรนะครับก็จะพยายามที่จะเอามาคิดและต้องต่อยอดตรงนี้ให้นะครับแต่เบื้องต้นก็ตามจิตศรัทธานะครับแล้วก็ถ้าเข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยขอบคุณมากไว้ล่วงหน้านะครับโอเคสำหรับประสบการณ์ที่จะเล่าให้ฟังนะครับต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าระบบ Virtual Desktop นะครับมันจะแตกต่างจาก Desktop ปกติที่เราใช้คอมพิวเตอร์ใช้ PC โน้ตบุ๊กนะฮะคือการพูดที่พวกเราใช้ PC โน้ตบุ๊กนะครับมันก็คือเครื่องบวกกับ Operating System แล้วก็ลงโปรแกรมที่จะใช้งานนะครับต่างคนต่างลงนะครับแผนกแต่ละแผนกอาจจะเหมือนกันต่างแผนกอาจจะใช้โปรแกรมต่างกันใช้แอปเหมือนกันบ้างแต่ล็อกอินอะไรพวกนี้อาจจะต่างกันไส้ในต่างกันก็มีนะครับหรือแตกต่างกันในเชิงที่ว่าแผนกนี้นะใช้โปรแกรมด้านกราฟิกมันคนละโลกกับฝ่ายบัญชีคนละโลกกับฝ่ายขายเลยก็จะฉีกแนวไปอย่างเงี้ยนะทีนี้การใช้งานลักษณะอย่างนั้นเนี่ยนะครับในบางองค์กรเขาเริ่มที่จะมีปัญหาคือเมื่อมันจะต้องมีการเปลี่ยนเวอร์ชันของเดสก์ท็อปเปลี่ยน OS หรือเปลี่ยนอะไรเงี้ยนะครับการที่มานั่งรีเพทคอมพิวเตอร์ใหม่หรืออะไรใหม่ๆพวกเนี้ยนะครับทั้งหมดมันยุ่งยากและมันก็ใช้เวลาพอสมควรกว่าจะได้ให้ยูเซอร์เนี่ยได้ใช้งานได้ทำงานมันจึงเป็นนี่แหละแกลบตรงนี้แหละหรือปัญหาตรงนี้แหละนะครับที่งานบางงานโดยเฉพาะเป็นงานที่นะครับจะต้องให้บริการที่หน้างานแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับดังนั้นคอมพิวเตอร์มันแทบจะไม่ต้องมีอิสระเสรีอะไรเลยนะครับคอมพิวเตอร์เมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับใช้คอมพิวเตอร์มาเปิดไปก็เป็นแอปนะครับขายของหรือแอป Point of Sale หรือแอปอะไรก็ตามลักษณะแบบอย่างนั้นเนี่ยนะครับหรือเป็นโปรแกรมที่นะครับเป็นสาขาหน้าร้านต่างๆเนี่ยแทนที่จะใช้คอมพิวเตอร์แล้วลงโปรแกรมแล้วเชื่อมต่อมาที่สำนักงานใหญ่ใช่ไหมครับก็ใช้เป็น VDI เลย VDI ก็ดึงหน้าจอไปที่เครื่อง user นั่นแหละนะครับโดย Windows มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องที่สำนักงานย่อยแต่มันอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่ Data Center เราก็แค่พรีวิวไปการใช้งานทุกอย่างเนี่ยมันจะเร็วเพราะ Windows นั้นเนี่ยมันอยู่บน Data Center มันไม่ได้อยู่บนที่สำนักงานย่อยนะครับพอใช้ทุกอย่างก็จะเร็วและมาจัดการเรื่องพวก Data Security ขององค์กรได้ด้วยนั่นแหละองค์กรหลายๆองค์กรเขาเริ่มใช้นะครับสำหรับเคสที่พี่รักมีประสบการณ์ตรงนี้ก็คือลูกค้าเนี่ยนะครับ history เขาก็คือปัญหาของเขาก็คือว่าเขาทำการซื้อ workstation ให้กับนักวิจัยหรือให้กับคนที่เขาทำกราฟิกนะครับต้องตั้งงบซื้อ 2-3 ปีหมดประกันแล้วก็กลายเป็นนะครับ
หรือล้าสมัยกลายเป็นว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เหล่านั้นมันทำงานไม่ได้เต็มที่นะครับมันก็เป็นภาระองค์กรคือตั้งงบเวลาตั้งงบซื้อพวกนี้มันก็ไม่ได้ถูกนะมันก็เยอะอยู่นะครับแล้วก็พอใช้งานในแง่ของ productivity มันก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าใช้ไปถ้ารันงานวิจัยหรืออะไรบางอย่างพวกนี้กลายเป็นว่าไฟดับหรือทรัพยากร CPU memory ไม่พอเพราะสเปคมันอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับทำงานทีรันงานทีคาดหวังไม่ได้ว่ามันจะจบภายใน1 ชั่วโมงบางทีก็จบภายใน 2-3 ชั่วโมงทำให้งานมันไม่คืบเกิดปัญหาเนี่ยและอีกอย่างหนึ่งคือ performance มันไม่ได้อันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับโซลูชันก็คือแทนที่จะให้มีการซื้อ workstation นะครับทุกปีอัปเกรดมันอะไรอย่างเงี้ยและตั้งอยู่ที่โต๊ะใครโต๊ะมันนะครับโซลูชันนี้เขาอยากจะเปลี่ยนแนวไม่เอาเงินไปซื้อ workstation ที่กระจัดกระจายนะครับก็รวมเงินงบประมาณที่ซื้อ workstation มาเป็นก้อนเดียวแหละนะครับแล้วเอาไปทำระบบ virtual desktop ซึ่งระบบ virtual desktop เนี่ยมันก็อยู่บน data center virtual desktop ที่เขาใช้เนี่ยนะครับเดิมทีที่เป็น workstation ที่ตั้งโต๊ะใครตั้งโต๊ะมันนะครับอย่างเช่น Dell workstation HP workstation หรือ Lenovo workstation ก็แล้วแต่ยี่ห้อใดก็เป็น workstation ก็แล้วแต่โดยมากจะเป็นเครื่องบวก CPU และการ์ดจอกลุ่มพวกนี้โดยมากจะเป็น Cordo RAM ของการ์ดจอหรือสเปคการ์ดจอมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ถ้าเป็น VDI สเปคการ์ดจอมันสามารถสูงได้นะครับสูงกว่า Cordo นะครับอย่างเช่นเป็นตระกูล Ampere นะครับปัจจุบันก็เป็น Ada Lovelace ใช่ไหมตัว L ตระกูล L อะไรพวกนี้เป็นต้นซึ่งการ์ดจอพวกนี้นะครับมันเป็นการ์ดจอเฉพาะที่เอามาใช้งานกับ VDI คนละแบบกับการใช้งานที่เล่นเกมนะเอามาใช้งานกับ VDI จริงๆก็เล่นเกมได้ไหมก็เล่นเกมได้แต่ถ้าเทียบกับสเปคของการเล่นเกมมันอาจจะไม่สู้เพราะมันอาจจะมีข้อดีอย่างเช่นมี CUDA Core นั่นโน่นนี่มี Rendering แต่อาจจะไม่สู้กับการ์ดจอที่เป็นเดสก์ท็อปที่มันเอาไว้เล่นเกมเพราะมันสเปคมันถูกออกแบบมาต่างกันนะครับอันนี้ก็เป็น VDI เป็นการ์ดจอที่เอามารองรับไอ้เคสนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเขาเอาไปรันพวก Autodesk นะครับเอาไปรัน Autodesk AutoCAD หรือ SolidWorks หรืออะไรอย่างนี้นะครับงานพวกนี้มันเป็นงานเขียนแบบ3มิติเขียนต่างๆเนี่ยแล้ว1ข้อมูลก็ต้องการที่เขียนอ่านเร็ว2ก็ต้องการนะครับความเสถียรและ3ต้องการการ์ดจอที่แรงนะพอมันอยู่บน Data Center เกรดมันได้อะไรที่มันดีกว่านะครับนะ VDI นี่ก็ต้องบอกว่ามันเปลี่ยนจากการที่จัดการเดสก์ท็อปแบบฟิสิกอลก็คือมีคอมพิวเตอร์ที่เป็น Personal Computer นะครับ100 เครื่อง200 เครื่อง300 เครื่องปกติ Personal Computer หรือโน้ตบุ๊กเนี่ยมันก็ต้องมีตัวเครื่องมี Windows และมีแอปพลิเคชัน Word Excel PowerPoint หรือโปรแกรมที่ใช้ในธุรกิจใช่ไหมนะครับ VDI มันก็เหมือนกันนะแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าไอแบบแรกมันเป็นกายภาพแต่แบบที่2เนี่ย Windows นั้นไม่ได้อยู่ที่เครื่องเราแต่มันอยู่บน Data Center เนี่ย Centralized Virtual Desktop Virtual Desktop จะอยู่บน Data Center แทนที่จะมาอยู่บนเครื่องเราไอ้เครื่องเราที่เคยเป็นเครื่องและมีจิตวิญญาณ Windows มีแอปพลิเคชันก็จะถูกสวมไปด้วย Horizon Client for Windows นะครับพูดง่ายคือเครื่องนี้เดิมทีเคยใช้งานหนักหน่วงจะไม่มีโปรแกรมอะไรแล้วจะลงแค่ Horizon Client for Windows ถ้าเครื่องมีอยู่แล้วถ้าไม่เปลี่ยนนะก็เปลี่ยนแค่นั้นนะครับทำหน้าที่ในการใช้ Horizon Client for Windows Connect ตึ้งทะลุเข้ามาที่ Virtual Desktop แล้วก็จะได้ Desktop ของตัวเองซึ่ง Desktop นั้นมันอยู่บน Data Center ซึ่งมันสามารถที่จะเตรียมการ Provisioning ให้ได้ว่าคุณพัฒนาล็อกอินเข้าไปคุณพัฒนาจะได้ Desktop ของตัวเองได้โปรไฟล์ของตัวเองและคุณพัฒนาจะได้สิทธิ์ใช้โปรแกรม1 2 3 4นะครับถ้าอีกคนนึงนะครับล็อกอินเข้ามานะครับคนนั้นนะครับมีสิทธิ์ใช้โปรแกรมที่แตกต่างจากผมเขาจะได้ Virtual Desktop ที่แตกต่างจากผมและเขาจะเห็นแอปพลิเคชันที่ต่างจากผมเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นซึ่งแน่นอนว่าคนที่เป็นแอดมินสามารถเตรียมการ Desktop Provisioning เขาเรียกการเตรียมการ Desktop เหล่านี้ได้อย่างง่ายและยืดหยุ่นมากเดิมทีอาจจะเสียเวลาเป็นวันๆในการโหลดเอาคอมพิวเตอร์เปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะครับจอย AD ติดตั้งโปรแกรมวุ่นวายมากแต่พอเป็น VDI เองมันก็สะดวกนะครับ
แต่มันไม่ได้ลดค่าใช้จ่ายเรื่องลิขสิทธิ์ของซอฟต์แวร์นะไม่ได้ลดค่าใช้จ่ายลิขสิทธิ์ของ Windows หรือแอปพลิเคชันอย่างเช่น Microsoft พวก Office ต่างๆไม่ได้ลดแอนตี้ไวรัสก็ยังคงเหมือนเดิมไม่ได้ลดนะครับดังนั้นอย่าเข้าใจผิดในประเด็นนี้แน่นอนว่า VDI Virtual Desktop Infrastructure มีหลายค่ายนะครับมีหลายค่ายไม่ว่าจะเป็น Citrix ใช่ไหมครับหรือค่าย Microsoft ผมไม่ได้พูดถึงนะครับไม่ได้พูดถึงค่ายตรงนั้นนะครับเขาก็มีข้อดีของเขาแต่โจทย์ที่ผมรับมาเนี่ยและจากประสบการณ์ที่เคยทำเนี่ย VMware เนี่ยเป็น VDI ที่ค่อนข้างที่จะพัฒนามาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ VDI ยุคแรกๆเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องถ้าในแง่ของการเปิดวิดีโอหรือเกิดการเรนเดอร์ลิงนะครับค่ายอื่นๆจะไม่เนียนเท่าค่าย VMware จะพัฒนาในแง่ของการที่เอา Virtual Desktop เนี่ยไปสมมติเปิดวิดีโอใช่ไหมครับมันจะไม่กระตุกเขามีโปรโตคอลที่มันเจ๋งเรื่องนี้นะครับและเวลาเรนเดอร์ที่เป็นพวก 3D Rendering และมีการใช้การ์ดจอเขามีการทำงานปลั๊กอินกับพวก NVIDIA Grid ซอฟต์แวร์ NVIDIA ได้นะครับและเอามาใช้งานพวก SolidWorks พวกโปรแกรม 3D Max หรืออะไรต่างๆที่มันเป็น 3D ได้และเจ๋งนั่นน่ะเขาก็เลยนะครับน่าใช้นะครับ โทษทีนะแล้วก็เครื่องที่เป็นการใช้งานของฝั่ง User นะคุณสามารถที่จะซื้อเป็นพวก Zero Client นะคือล็อกอินมาเลยพอล็อกอินเสร็จปุ๊บนะครับอาจจะไม่มีฮาร์ดดิสอะไรเลยนะล็อกอินมาปุ๊บน่าจะมีแฟลชแล้วก็มี OS ที่แล้วมีระบบฝั่งท้ายมันที่พรีวิวหน้าจอให้ล็อกอินก็คือไอตัว Horizon View for Thin Client มันจะมีหน้าจอให้ล็อกอินเลยคุณก็แค่ใส่ Gateway Server ใส่ User Password ล็อกอินได้เลยนะครับมันอาจจะ boot PXE หรือสามารถกำหนดได้แต่มันจะมีแอปพลิเคชันติดมาไม่ได้สเปคสูงแต่ถ้าต้องการที่จะสเปคสูงมากขึ้นก็มี Client แบบ Thin Client นะครับอาจจะมีสเปคที่สูงกว่าได้นะครับทำงานร่วมกันมีช่อง USB มีอะไรเยอะแยะมากมายหรือเป็น Rich Client ก็อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีสเปคของ CPU ที่สูงขึ้นแรมที่เยอะขึ้นก็ทำได้ครับแต่ถ้าเราไม่อยากซื้อมีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วในองค์กรก็แค่แปลงคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในองค์กรเนี่ยให้มันเป็น Horizon Client for Windows ก็จบแล้วนะครับอื่นๆนะเนี่ยอื่นๆมีนะครับก็นะครับ Client นะครับดังนั้น Client ที่มีอยู่ก็แปลงได้นะครับแปลงให้มันเป็น Client ของ VDI ได้ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะใช้ตินใช้อะไรเงี้ยมันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือประหยัดพลังงานลดค่าไฟแต่คำถามคือติน Client Zero Client ถูกไหมไม่ได้ราคาถูกแน่นอนไม่ได้ราคาถูกนะครับแต่มันมีคุณประโยชน์นะครับที่เขาใช้กันอยู่ณปัจจุบันอย่างลูกค้าที่ผมให้บริการอยู่ก็เอาคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กนั่นแหละที่เขาใช้งานอยู่แล้วนะครับเพราะเขาทำหลากหลายงานเขาก็ใช้โน้ตบุ๊กทำงานออฟฟิศทำงานอะไรต่างๆของเขาแต่เมื่อเขาต้องทำงานด้านวิจัยหรือด้านที่ต้องทำกราฟิกเนี่ยเขาก็จะใช้นะครับ Horizon Client ตรงนี้แหละล็อกอินเข้าไปใช้ VDI ซึ่ง VDI ถูกเตรียมไว้มีการ์ดจอนะผมเล่าให้ฟังระบบ VDI เนี่ยมันเป็นระบบที่ integrated กับนี่ฮะเจ้านี้ฮะ Microsoft Active Directory นะครับดังนั้นพี่ลักษณ์ถึงบอกเลยว่าไอ้ Active Directory หรือ Windows Server เนี่ยมันโคตรสำคัญนะมาเรียนที่พี่ลักษณ์สอนเถอะนะมาเรียนเถอะถ้าคุณไม่เข้าใจเพราะคุณเข้าใจแล้วเนี่ยถ้าคุณเก่งเรื่องตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับมาเอาไปต่อยอดกับโซลูชันต่างๆเยอะแยะมากมายได้เลยนะครับ Active Directory ต้องมีไม่มีไม่ได้นะครับเพราะจะกลายเป็นคุณใช้ที่เป็น Windows Server ที่เป็น Work Group แล้วสร้าง User แบบข้างในนั้นมันไม่โอเคมันค่อนข้างที่จะไม่สะดวกนะครับแล้วก็เขาไม่ได้คอมเมนต์เลยนะครับส่วนหลังบ้านเนี่ยในการเตรียมการอย่างที่บอกครับว่าคนที่เป็นแอดมินสามารถเตรียม Image ต่างๆไว้หลากหลาย Image แล้วแต่งานเพราะแผนกนี้อาจจะมีซอฟต์แวร์1 3 5แผนกที่2อาจจะมี2 6 8แผนกที่3อาจจะมี10 11 12ต่างกันไปเลยฉีกไปเลยก็เป็นไปได้หรืออาจจะโอเวอร์แลปกันบ้างนะครับแต่คนที่เขาเตรียมในแง่ของ Image พวกนี้
นะครับเขาสามารถถ้าเขาซื้อฟีเจอร์ที่มันสูงๆเขาสามารถที่จะดึงเข้าดึงออกนะครับเหมือนกับดึงออกมาแล้วพุชเข้าไปเพราะเขามีการเตรียมนะครับแอปพลิเคชัน Image ไว้ได้แล้วส่งเข้าไปเรียกว่าคอมโพเซอร์เนี่ยไอ้พวกคอมโพเซอร์เนี่ยทำได้นะครับซึ่งเป็นรายละเอียดขั้นลึกนะแต่ในแง่ของการเตรียม Virtual Desktop หลังบ้านเนี่ยมันก็สามารถทำ Link Clone หรือ Full Clone ก็ได้แล้วแต่การทำ Link Clone หรือ Full Clone นั่นแหละมันจะส่งผลกับ Capacity ใน Storage นะครับในเชิงรายละเอียดก็จะต้องเข้าไปใส่ใจเรื่องนี้ให้ลึกนะครับอันนี้มันรูปเก่านิดนึงแต่มันเป็นรูปที่อธิบายและเข้าใจง่ายนะครับดังนั้นถ้าถามว่าทำ VDI แล้วจะใช้งบประมาณน้อยไหมถ้าเป็น Horizon View ก็เรียนเลยว่ามันมีคุณประโยชน์แต่มันไม่ใช่ถูกกว่ากับการใช้คอมพิวเตอร์แบบซื้อมาเป็นเครื่องนะมันไม่ได้เทียบกันอย่างนั้นแต่มันมีคุณประโยชน์ในแง่ของการทำงาน productivity ต่างๆรวมทั้ง data security ขององค์กรนะครับแต่เมื่อใดก็ตามที่เอาเดสก์ท็อปมาพูอยู่ตรงกลางแบบนี้สิ่งที่คุณจะต้องเตรียมการด้วยนั่นก็คือ Data Center คุณจะต้องมีเรื่องของ availability ที่ดีคือพร้อมใช้ไม่ใช่ว่าไฟดับแล้วก็ไม่มี power generator หรือสำรองไฟได้น้อยนะครับในลักษณะอย่างนี้คุณจะต้องมีเรื่อง power generator ที่ดีนะครับเพราะว่าอย่างเช่นถ้า VDI เนี่ยจะส่งไปยัง user ที่อยู่สาขาคุณมีเป็นร้อยๆสาขาเงี้ยอันนี้อาจจะเหมาะนะฮะถ้าสาขาต่างๆเนี่ยนะมีแค่ตีน client นะครับจิ้มเข้ามา connect แล้วเสร็จปุ๊บ VDI เนี่ยวิ่งผ่าน network มาเลยนะครับมีลูกค้าผมที่ทำแบบนั้นนะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่พอดีไม่ได้เอาตัวอย่างนั้นมาให้ดูนะครับเขาก็ทำอย่างนั้นนะครับหรือจะเป็น PC ตั้งโต๊ะแล้วก็เชื่อมต่อบันแอปพลิเคชันผ่านอะไรก็ว่านไปแล้วแต่ดีไซน์มันขึ้นอยู่กับแอปพลิเคชันของเรานะครับและแอปพลิเคชันที่เหมาะสำหรับจะใช้ VDI แบบนั้นโดยมากจะเป็น Win Application ก็คือพัฒนาแอปพลิเคชันมาแล้วนะแอปพลิเคชันที่เร็วที่สุดไม่ใช่เว็บเบราว์เซอร์นะเป็น Win Application แต่แน่นอน Win Application มันไม่ได้สะดวกไงแต่พอเป็นอยู่ระบบ VDI มันก็ดีนะเพราะว่าเวลามันคุยมันเป็น Client Server นะครับ VDI มันอยู่บน Data Center นะครับระบบ VDI Infrastructure ที่เป็น Server บวก Storage เนี่ยมันจะต้องแยกกับ Production ที่เป็นระบบ Mainstream หลักที่เป็น Production ของเรานะที่มี Database มีแอปพลิเคชันมีไฟล์เซิร์ฟเวอร์ต้องแยกกันจะอยู่ที่เดียวกันไม่ได้เพราะพฤติกรรมการเขียนอ่านมันต่างกันถ้าจะเอามาอยู่ด้วยกันลายเส้นมันจะคิดนับด้วยนะครับนะโอเคลักษณะของHorizon View เนี่ยนะครับก็มี Client ที่เป็น Horizon Client ซึ่งก็เป็นตัวติดตั้งรองรับ Android Apple Windows มีทั้งตินด้วยนะครับล็อกอินเข้ามาแล้วก็จะได้นะครับ Connect Desktop Pool นะครับ Desktop Pool ที่ Desktop ที่เตรียมไว้ก็จะมีการติดตั้งเตรียมการเชื่อมต่อต่างๆเพื่อที่จะให้มันคุยกับข้างบนได้นะครับมันมีเอเจนต์อยู่ส่วนข้างล่างก็จะมี VMware Infrastructure ซึ่งประกอบด้วย vCenter และ vSphere เนี่ยโซลูชันเป็นแค่นี้แต่ถามว่าอันนี้มันคืออธิบายเข้าใจง่ายแต่รายละเอียดมันก็เยอะเพราะมันต้องมีเรื่อง sizing ต้องมีการเลือกสเปคให้เหมาะสมอีกนะครับอย่างโซลูชันที่ผม deliver ให้ลูกค้าเนี่ยนะครับที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยคือเริ่มต้นณวันนั้นเนี่ยก็คือมีเซิร์ฟเวอร์1เครื่องก่อนนะครับแล้วก็มีนะครับเน็ตก็มีGPU card ที่เป็น NVIDIA เท่าที่เป็น NVIDIA A40 นะครับ NVIDIA A40 เป็นรุ่นที่มันรองรับ VDI นะครับมี GPU อยู่2ตัวนะสเปคก็คือ RAM 40 กิกมั้งนะครับกิน300 วัตต์ต่อตัวนะเครื่องนี้ก็ power supply ก็นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มี CPU ที่เป็น AMD อยู่2ชุดโซลูชันนี้เขาต้องการเขาเรียกว่าอะไรนะ clock speed เขาต้องการ clock speed ของไอ้ CPU สูงแต่คอไม่ต้องเยอะนะครับงานที่เขาใช้นะดังนั้นเวลาเราดีไซน์ต้องนึกถึงว่างานที่เอาไปใช้คืองานอะไรด้วยนะครับนะและในงานนี้ก็ต้องมีการซื้อไอ้นี่ครับ NVIDIA Grid Ryzen NVIDIA Grid Ryzen ก็ต้องไปดูครับว่า Ryzen ที่จะใช้กับงานนี้เขามีการใช้ 3D
ดังนั้นเนี่ย NVIDIA Grid Ryzen จะต้องรองรับเรื่อง3D ด้วยนะมันมีหลายตัวนะครับ เป็นต้นนะฮะแล้วก็ซื้อ Horizon 8 Enterprise นะครับซื้อ Horizon 8 Enterprise ตอนนั้นที่เราเริ่มกันเนี่ยเริ่มต้นที่10นะครับเพราะถ้าซื้อ10 VDI เนี่ยมันเท่ากับอย่างเช่น Workstation 10 เครื่องละ150,000สมมตินะโอ้150,000ก็150,000เลยนะเป็นต้นนะครับแล้วก็มี storage ที่เป็น SAN มี SSD รันข้างล่างนะครับอันนี้เราใช้เป็น SSD เลยการติดตั้งระบบก็อย่างเช่นนะครับมีการเตรียมการโบรกเกอร์มีการเตรียมการไลเซนส์ของ NVIDIA มีการเตรียมการของPoolนะครับสำหรับไลเซนส์ NVIDIA ที่ยกตัวอย่างเช่นใช้ NVIDIA VPC VApp นะครับเพื่อรองรับ RTX Workstation NVIDIA Virtual Desktop อันนี้เงี้ยต้องไปดูไลเซนส์นี้ว่านะครับมันมีคุณสมบัติอะไรนะ โทษทีครับอันนี้ยกตัวอย่างครับว่าเนี่ย vGPU Software Product Entitlement is NVIDIA vGPU ครับเรียก NVIDIA vGPU เห็นไหมครับมันจะมีไลเซนส์นะครับ NVIDIA VApp NVIDIA VPC NVIDIA VWS อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับมันก็จะบอกว่าอันนี้รองรับนะ Concurrent User นะครับรองรับ RDSS รองรับอะไรบ้างนะคุณใช้แบบไหนครับ Minimum Display 4 ตัวนี่ครับรองรับ RTX อันนี้เขาใช้ RTX Enterprise Software Feature นี่ต้องทำนี้นี่ครับก็ต้องซื้อเนี่ย Multi vGPU นี่ต้องตามตัวนี้ก็ต้องใช้ตัวนี้เป็นต้นนะอันนี้พอของปากของคอนะขอกลับมาที่สไลด์หลักนะครับนี่ฮะนะครับระบบเนี้ยก็มีการใช้งานนะครับมีการ implement server แบบเมื่อกี้ที่อธิบายให้ฟังแล้วก็คอมพิวเตอร์ที่เป็น client เนี่ยก็เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือโน้ตบุ๊กที่เขาใช้งานอยู่แล้วไม่ได้ซื้อใหม่นะครับก็ลง Horizon Client Connect เข้ามาก็จะได้ VDI ที่ถูกเตรียมโปรไฟล์ให้ว่าคุณใช้ GPU หรือบางเครื่องเขาไม่ใช้ GPU นะครับแล้วแต่ pool แล้วแต่ user profile user entitlement ที่ถูก assign นะครับทั้งนี้นะครับในแง่ของการใช้งานสำคัญก็คือว่าเรื่อง DNS ก็สำคัญนะครับเรื่อง DNS ก็สำคัญที่จะต้องจัดการให้ถึงต้องบอกว่าเป็นระบบ Active Directory นะครับสำหรับการเตรียมการ VDI เองเนี่ยนะเราสามารถเตรียมเป็นแบบ Manual Pool แล้วก็ Automate Pool ได้ในเคสนี้เราใช้ Manual Pool นะเพราะ Automate Pool เนี่ยมันไม่เหมาะกับสถานการณ์ของเราคือกำหนด VDI Hardware Profile อย่างเช่น RAM CPU Disk GPU Profile แบบไหนนะครับการเตรียมการเรื่อง VDI มันจะทำการเปลี่ยนชื่อจอยโดเมนให้อัตโนมัติอย่างเงี้ยเป็นต้นติดตั้งซอฟต์แวร์ที่จำเป็นต้องใช้งานไม่ว่าจะเป็น SolidWorks Autodesk นะครับติดตั้งเรื่องเนี่ยทำเอเจนต์นะ Activate License NVIDIA นะครับสร้างเทมเพลตอะไรก็ว่านไปแล้ว User ใช้งานนะครับก็ต้องเอา User มาผูกกับ Desktop Pool ผูกกับเครื่องนั้นนะล็อกอินเข้ามาปุ๊บก็เขาจะได้เครื่องนั้นตลอดเวลาอันนี้เราไม่ได้ทำแบบซับซ้อนถ้า Automate เนี่ยล็อกอินเข้ามาปุ๊บมันจะทำการพุชให้เลยว่าคุณจะได้ VDI เครื่องไหน Uncontrol แบบนั้นก็ทำได้นะครับแต่เคสนี้เราใช้แบบ Manual เหมาะที่สุดนะครับจบแล้วอันนี้ก็ให้ดูนะครับว่าพี่รักเนี่ยได้ทำอะไรแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับซึ่งประสบการณ์การ implement เรื่องพวกนี้มันไม่ใช่การเซตอัพนะพี่ถึงบอกว่าการติดตั้งโปรแกรมเล็กๆเซตอัพแล้วเข้าใจแบบเผินๆนะมันเป็นเรื่องนี้ไม่ยากเนาะแต่พอเป็นเรื่องโซลูชันพวกนี้มันต้องมีความเข้าใจและตั้งแต่ดีไซน์แล้วจนถึงกระทั่งดีลิเวอร์ให้ใช้งานได้สำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอบคุณที่พวกเราติดตามจนจบนะครับแล้วลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ